นี้มันแบบมันมีเด็กนะผมเขาแบบอะไรอ่ะเขาแบบเขามาแบบท้า1-1ผมนะครับผมเขาแบบมายิง2 นัดนะครับผมพอเขายิง2 นัดปุ๊บใช่ไหมทีหน้าพอผมยิงแบบใกล้แบบจะชนะแล้วแบบอีกเม็ดเดียวอ่ะทีนะเขาก็แบบวางสายไปเลยครับแล้วเขาก็แบบอะไรอ่ะด่าผมด้วยตอนจบอ่ะผมก็ขอมาประจานหน่อยครับผมแต่ก็ผมว่าไม่ได้แบบมาประจานเลยมากนะผมแต่ผมขอมาประจานหน่อยเพราะว่าเขาทำตัวแบบไม่ดีครับผมก็ขออนุญาตประจานหน่อยนะครับผมสำหรับอันนี้ผมก็นี่แหละผมแค่กลับมาทำคลิปเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปบอลนะผมแต่อาจจะเล่นแค่2-3 นาทีนะผมก็ไม่ได้มากนะก็แบบสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะผมขอโทษไว้ละ